นกหลุดออกจากกรงครับนกหลุดออกจากกรงพี่จ้าต้องไปช่วยจับจิกแล้วมันกัดปะกัดปะถูกเจ็บปะ หาตัวจับไม่ได้หรอก ทำไมเจ็บ ให้เขากินก่อนอีกสักพักหนึ่ง จับไหมแซ่ เฮ้ยเขาได้เสร็จแล้วเขาเดินหนีเลยว่ะ รู้มาก จะดีเหรอวะรู้มากเกินไปแล้วเนี่ยทำไมนกชื่อไก่เนาะแมวถ้าอย่างนี้ต่อไปนี้ชื่อแมวผ่านไปตั้งนานก็ยังจับนกไม่ได้ จับนกไม่ได้ก็กินนมรอจ้ารอให้พ่อมาจับนกเองแล้วกันนะอร่อย